วัสดีเช้าวันพระค่ะวันธรรมสวนะถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลายทรงบัญญัติให้เป็นวันที่บำเพ็ญทานรักษาศีลฟังเทศน์เจริญภาวนาและสวดมนต์ไหว้พระซึ่งเราชาวพุทธศาสนิกชนทุกคนก็ได้ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะและที่วัดสะเกษราชวรมหาวิหารแห่งนี้ทุกๆวันพระก็ได้นิมนต์พระเถระผู้ทรงธรรมความรู้ขึ้นแสดงพระธรรมเทศนาแด่พุทธศาสนิกชนทุกๆคนเพื่อคงไว้ซึ่งประเพณีที่ดีงามเราไปฟังพระธรรมเทศนากันเลยค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโววยธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทธาติบัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนาพันนาศาสนธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจฉิมโอวาทกถาเพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีเสริมกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมสวนะใหม่แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่ได้มาประชุมพร้อมกันณพระอุโบสถตามสมควรแก่เวลาวันนี้เป็นวันแรม8 ค่ำเดือน 6ตามจันทรคติเป็นวันฟังธรรมตามกาลเบื้องต้นนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันสวดมนต์ด้วยการทำวัดเช้าและสมาทานศีลรักษาศีลอุโบสถเพื่อเป็นเครื่องฝึกหัดประคับประคองจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายละเว้นอกุศลธรรมทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีในกุศลจิตกุศลเจตนาของท่านทั้งหลายในส่วนนี้ด้วยตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นเบื้องต้นว่าหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโวเป็นอาทิแปลความได้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าสังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังจิตทั้งปวงอันเป็นประโยชน์ของตนและประโยชน์ของผู้อื่นให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิดพระคาถานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ในคืนวันเสด็จดับขันธปรินิพพานเพื่อเตือนสติบรรดาพุทธบริษัทที่ได้มาประชุมพร้อมกันในคืนนั้นทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งหลายไม่ให้ประมาทในวัยในชีวิตในหมู่บรรพชิตให้รีบบำเพ็ญเพียรสำหรับผู้ได้ปฏิบัติมาโดยลำดับแล้วให้บำเพ็ญเพียรต่อเนื่องสำหรับผู้กำลังปฏิบัติบำเพ็ญอยู่เพื่อออกจากสังสารวัฏคือเป็นผู้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมีภพมีชาติกันต่อไปอีกผู้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือนอยู่ให้ดำรงมั่นในสุจริตทั้งสามคือกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตแม้ไม่ได้ออกจากสังสารวัฏยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็จะได้เกิดในภพภูมิที่ดีมีมนุษย์โลกเทวโลกเป็นที่หวังได้ความพระคาถานี้ปรากฏใน มหาปรินิพพานสูตรพระไตรปิฎก
ท่านทั้งหลายทราบกันดีอยู่ว่า1 สัปดาห์ก่อนหน้านี้เป็นวันวิสาขบูชาคือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของพวกเราผู้นับถือพระพุทธศาสนาและยังเป็นวันสากลสำคัญของโลกตามมติขององค์การสหประชาชาติและในวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเกี่ยวเนื่องกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีชื่อเรียกวันสำคัญนี้ว่าอัฏฐมีบูชาคือเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระที่เมืองกุสินาราตรงกับวันแรม8 ค่ำเดือน 6หลังวันพุทธปรินิพพาน7 วันเพื่อรำลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้นำเอาเหตุการณ์สำคัญบางช่วงบางตอนในวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระตามที่ปรากฏในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคมหาปรินิพพานสูตรดังนี้ลำดับนั้นเจ้ามันละเมืองกุสินาราได้ถามพระอานนท์ว่าข้าแต่ท่านพระอานนท์พวกข้าพเจ้าจะปฏิบัติอย่างไรในพระพุทธสรีระพระอานนท์กล่าวตอบว่าท่านทั้งหลายพึงปฏิบัติในพระพุทธสรีระเหมือนที่เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิข้าแต่ท่านพระอานนท์ก็เขาปฏิบัติในพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไรพระอานนท์ตอบว่าดูก่อนท่านทั้งหลายเขาห่อพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่แล้วซับด้วยสำลีแล้วห่อด้วยผ้าใหม่ห่อพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้า500 คู่แล้วเชิญพระสรีระลงในรางเหล็กอันเต็มด้วยน้ำมันครอบด้วยรางเหล็กอื่นแล้วกระทำจิตตกาทานด้วยไม้หอมล้วนถวายพระเพลิงพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิแล้วสร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ที่หนทางใหญ่4 แพร่งเขาทั้งหลายปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยประการนี้ขอพวกท่านพึงปฏิบัติในพระพุทธสรีระเหมือนที่เขาปฏิบัติในพระเจ้าจักรพรรดิทีนั้นเจ้ามันละเมืองกุสินาราตรัสสั่งพวกบุรุษว่าดูก่อนพระนายถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงเตรียมสำลีไว้ให้พร้อมเถิดเจ้ามันละเมืองกุสินาราห่อพระพุทธสรีระด้วยผ้าใหม่แล้วซับด้วยสำลีแล้วห่อด้วยผ้าใหม่ห่อพระสรีระพระผู้มีพระภาคด้วยผ้า500 คู่แล้วเชิญลงในรางเหล็กอันเต็มด้วยน้ำมันครอบด้วย ด้วยรางเหล็กอื่นแล้วกระทำจิตตกาทานด้วยไม้หอมล้วนแล้วจึงเชิญพระสรีระพระผู้มีพระภาคขึ้นสู่จิตตกาทานในขณะที่เจ้ามันละเมืองกุสินารากระทำกิจในพุทธสรีระอยู่นั้นท่านพระมหากัสสปะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500 รูปเดินทางไกลมาจากเมืองปาวามาสู่เมืองกุสินาราท่านแวะออกจากทางแล้วนั่งพักที่โคนต้นไม้หนึ่งไม่นานนักมีอาชีวกคนหนึ่งถือดอกมณฑารพในเมืองกุสินาราเดินทางไกลมาสู่เมืองปาวาท่านพระมหากัสสปะได้เห็นอาชีวกนั้นมาแต่ไกลจึงถามอาชีวกนั้นว่าดูก่อนผู้มีอายุท่านทราบข่าวพระศาสดาของเราบ้างหรือไม่อาชีวกตอบว่าทราบอยู่
พระสมณะโคดมปรินิพพานเสียแล้วได้7 วันเข้าวันนี้ทานเสียเร็วนักส่วนภิกษุเหล่าใดปราศจากราคะภิกษุเหล่านั้นมีสติสัมปชัญญะอดกลั้นด้วยธรรมสังเวชว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นเหล่าสัตว์จะพึงได้ในสังขารนี้แต่ที่ไหนท่านพระมหากัสสปะเตือนภิกษุทั้งหลายว่าอย่าเลยพวกท่านอย่าเศร้าโศกอย่าร่ำไรไปเลยพระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอนไว้อย่างนี้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่าความเป็นต่างๆความพัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจต้องมีฉะนั้นจะพึงได้ในของรักของชอบใจนี้แต่ที่ไหนสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วมีแล้วปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีความทำลายเป็นธรรมดาการปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลยมิใช่ฐานะที่จะมีได้ทางด้านเมืองกุสินารามันละปาโมก4 ท่านสะสมเกล้าทรงนุ่งผ้าใหม่ด้วยตั้งใจว่าเราจักยังไฟให้ติดจิตกาทานของพระผู้มีพระภาคแต่ไฟก็ไม่อาจติดได้เจ้ามันละเมืองกุสินาราได้ถามพระเถระอีกรูปหนึ่งคือพระอนุรุทธะว่าข้าแต่ท่านอนุรุทธะอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยให้มันละปาโมกข์ทั้ง4 องค์นี้ผู้สะสมเกล้าแล้วนุ่งห่มผ้าใหม่ด้วยตั้งใจว่าเราจักยังไฟให้ติดจิตกาทานก็ไม่อาจให้ติดได้พระเถระกล่าวตอบว่าดูก่อนท่านทั้งหลายความประสงค์ของพวกท่านอย่างหนึ่งของพวกเทวดาเป็นอย่างหนึ่งข้าแต่ท่านผู้เจริญก็ความประสงค์ของพวกเทวดาเป็นอย่างไรพระเถระตอบว่าความประสงค์ของพวกเทวดาประสงค์ว่าท่านพระมหากัสสปะนี้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500 รูปเดินทางมาจากเมืองปาวามาสู่เมืองกุสินารานี้จิตตกาทานของพระผู้มีพระภาคจักยังไม่ลุกโผล่ขึ้นจนกว่าท่านพระมหากัสสปะจะถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคด้วยมือของตนข้าแต่ท่านผู้เจริญขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของเทวดาเถิดคราวนั้นท่านพระมหากัสสปะเข้าไปถึงมกุฏพันธนเจดีย์ของเจ้ามันละในเมืองกุสินาราและถึงจิตตกาทานของพระผู้มีพระภาคครั้นแล้วกระทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมอัญชรีกระทำปัททักษิณจิตตกาทาน3 รอบแล้วเปิดทางพระบาทถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าวหมู่ภิกษุ500 รูปเหล่านั้นก็กระทำเช่นเดียวกันเมื่อท่านพระมหากัสสปะและภิกษุ500 รูปนั้นถวายบังคมแล้วจิตตกาทานของพระผู้มีพระภาคก็โผล่ขึ้นเมื่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคถูกเพลิงไหม้อยู่อวัยวะส่วนใดเท่าเขม่าแห่งพระอวัยวะส่วนนั้นมิได้ปรากฏเลยเหลืออยู่แต่พระสรีระอย่างเดียวบรรดาผ้า500 คู่เหล่านั้นไฟไหม้เพียง2 ผืนเท่านั้นคือผืนในสุดกับผืนนอกเมื่อพระสรีระพระผู้มีพระภาคถูกไฟไหม้แล้วท่อน้ำก็ไหลหลั่งมาจากอากาศดับจิตตกาทานของพระผู้มีพระภาคน้ำพุ่งขึ้นจากไม้สาระดับจิตตกาทานของพระผู้มีพระภาค
เจ้ามันละเมืองกุสินาราพากันดับจิตกาทานของพระผู้มีพระภาคด้วยน้ำหอมล้วนๆลำดับนั้นเจ้ามันละเมืองกุสินารากระทำสติบัญชรในสันทาคารแวดล้อมด้วยธนูปราการสักการะเคารพนับถือบูชาพระสรีระพระผู้มีพระภาคตลอด7 วันด้วยการประโคมถวายพวงมาลัยดังนี้เหตุการณ์ถวายพระเพลิงพระพุทธเสระก็จบลงต่อด้วยการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้กับพระมหากษัตริย์น้อยใหญ่การ พระบรมสารีริกธาตุบนพระบรมบรรพตภูเขาทองที่ได้รับมอบมาก็เป็นหนึ่งในส่วนในการแบ่งครั้งนั้นนั่นเองการประกอบพิธีวันอัฐมีบูชาในประเทศไทยมีเพียงบางแห่งบางวัดเท่านั้นที่จะจัดให้มีการบำเพ็ญกุศลการบำเพ็ญกุศลในวันอัฐมีบูชาจะปฏิบัติอย่างเดียวกันกับการประกอบพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอื่นๆเช่นตอนเช้ามีการให้ทานด้วยการตักบาตรรักษาศีลเจริญภาวนาด้วยการทำวัดสวดมนต์เหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติอยู่ในขณะนี้เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอันมากมายยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดพระคุณอันยิ่งใหญ่3 ประการคือพระปัญญาธิคุณพระพุทธองค์ทรงมีปัญญารอบรู้ถึงความจริงทั้งหลายรู้ทุกข์รู้เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นำความจริงเหล่านั้นมาแสดงแก่โลกพระบริสุทธิคุณพระพุทธองค์ทรงมีพระทัยบริสุทธิ์สะอาดหมดจดจากอาสวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองคือโลภะโทสะโมหะไม่มีความขุ่นมัวเศร้าหมองภายในไม่ว่าจะดีหรือร้ายพระทัยของพระพุทธเจ้าก็บริสุทธิ์มั่นคงอยู่อย่างนั้นพระมหากรุณาธิคุณทรงประกอบด้วยความกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเสด็จไปสั่งสอนประชาชนให้ได้รู้ธรรมที่พระองค์ทรงรู้แจ้งโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเป็นเวลาถึง45 ปีพระคุณของพระพุทธเจ้านั้นสรุปลงไว้อย่างที่สวดสรรเสริญว่าพระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองทรงถึงพร้อมด้วยวิชชาคือความรู้และจรณะคือความประพฤติเป็นผู้เสด็จไปด้วยดีแล้วเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์การประกอบพิธีในวันอัฐมีบูชามีท่านผู้รู้ได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่าเนื่องจากการตายในประเทศอินเดียแต่โบราณไม่มีพิธีการที่เกี่ยวข้องกับงานศพมากมายนักต่างจากการเกิดและการแต่งงานเพราะการตายถือเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องไม่น่ายินดีเป็นเรื่องไม่ก่อให้เกิดจิตที่จะทำบุญกุศลใดๆและเป็นเรื่องที่คนวรรณะต่ำจะไม่มีพิธีกรรมอะไรเลยจะมีเพียงล้างตัวที่แม่น้ำคงคาแล้วเผาณริมฝั่งแม่น้ำนั้นการจัดพิธีเป็นเรื่องของคนวรรณะสูงเช่นวรรณกษัตริย์วรรณพราหมณ์จึงสันนิษฐานได้ว่าในประเทศไทยเราเองก็ไม่ได้จัดพิธีที่เนื่องด้วยวันอัฐมีบูชาอย่างเป็นทางการ
แต่ถึงอย่างไรก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันโดยทั่วไปในหมู่พุทธศาสนิกชนมีการกิจกรรมตามท้องถิ่นของตน รวมความว่าปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานไม่ได้มีความมุ่งหมายให้เกิดความเศร้าโศกแต่เพื่อพิจารณาได้มองเห็นสัจธรรมชีวิตที่มีอยู่เหลืออยู่ให้เร่งประกอบกุศลคุณงามความดีเพื่อไม่ต้องมาเกิดอีกหรือได้ไปในภพภูมิที่ดีการกระทำสิ่งใดก็ตามที่เนื่องด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอริยบุคคลผู้มีคุณงามความดีควรค่าแก่การบูชาเคารพนบนอบระลึกนึกถึงด้วยจิตอันเป็นกุศลและยึดถือเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตามเมื่อผู้ใดยังจิตเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์การแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลารัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและกุศลผลบุญที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันจงเป็นหนึ่งเดียวอำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะพละถึงพร้อมด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติมีจิตจำนงหมายในสิ่งที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการการแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการฟังธรรมะในวันนี้อิ่มบุญอิ่มใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการฟังธรรมนั้นมีอานิสงส์5อย่างก็คือได้ความรู้ใหม่ได้คิดวิจัยของเก่าได้บรรเทาความกังขาได้พัฒนาความคิดและทำให้จิตแจ่มใสค่ะและทุกท่านสามารถติดตามรับชมการแสดงพระธรรมเทศนาได้ผ่านช่องทาง YouTube จริยธรรม Channel และ Facebook วัดสะเกษสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ